อยากกรีดดังๆแต่กรีดไม่ได้เพราะคลิปที่แล้วมีคนบอกว่ากรีดเสียงดังมาก ทุกคนยังบ่นอยู่เลยว่าน้องไม่เอาคู่มาหรอเธอเหมือนขึ้นมาให้แบบฉันจับเลยนะ ว้ายน้องขอบคุณนะขอบคุณนะ นี่เรามีคู่แล้วเย้